น้ำทะเลใสมากเลยคะการ์ตูนไหนการ์ตูนอยู่ไหนเอ้ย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 เจ๊ว้าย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 นั่นล่ะน้ำทะเลใสมากเลยค่ะการ์ตูนอย่าไปลึกนะลูก